ยินดีต้อนรับสู่ Bitcoin เชียงใหม่ Podcast พื้นที่ที่ Bitcoiner และผู้ที่อยากจะเรียนรู้มาพบกัน และแบ่งปันมุมมอง เรื่องราว และไอเดียเกี่ยวกับ Bitcoin เสรีภาพและอนาคตทางการเงิน ไม่ว่าคุณจะเป็น Bitcoiner ตัวยงหรือเพิ่งเริ่มต้น คุณก็สามารถที่จะมาสำรวจโลก Bitcoin ในเชียงใหม่ และที่อื่นๆไปด้วยกัน เชื่อมต่อเรียนรู้ และสร้างชุมชน Bitcoin ที่แข็งแกร่งขึ้นไปพร้อมๆกัน ทีละบทสนทนา มอง Bitcoin เป็นสแกมด้วยไหมตอนนั้น คือตอนนั้นผมเหมาไปหมดไงจริงหลักการมันตอนนั้นเราไม่เข้าใจเราอยากทำกำไรอย่างเดียวเราไม่สนว่ามันจะเป็นเหรียญอะไรมันจะเป็นอะไรแต่รู้แค่ว่าถ้ามันทำเงินให้เราได้เราก็น่าจะดีใจสำหรับผมนะคุณต้องตั้งคำถามกับชีวิตก่อนว่าแบบชีวิตเรามันทำไมมันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าทำไมมันดูยากทำไมมันดูเหนื่อยเราคิดว่าแบบถ้าอยากมีบ้านมีรถมีอะไรเราต้องมีหนี้เยอะแล้วเรารู้สึกว่ามันมันมันหนักไปหน่อยชีวิตมันเริ่มมีคำถามว่าแบบโอ้อย่างนี้เราจะต้องไปทำงานเป็นหนี้ผ่อนส่งอย่างนี้ไปถึงเมื่อไหร่ก็เลย explore มาที่เชียงใหม่แต่ขอถามหน่อยเถอะเราอุตส่าห์เรียนวิศวกรมาแล้วเนี่ยจะกลับไปเป็นวิศวกรอีกไหมคะส่วนตัวผมคือแล้วจุดไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่าใช่เลยอะบิตคอยเนี่ยแหละทางออกของเราสำหรับผมคืออันนี้ผมว่าเป็นสำคัญสำหรับผมมากเลยคือมันทำให้เราอะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ The Bitcoiner ค่ะ เป็นพอดแคสต์นะคะที่สนับสนุนโดย Bitcoin Learning Center เชียงใหม่ค่ะ และก็วันนี้พี่สาวบ่ได้อู้กำเมืองนะเจ้า เพราะว่าแขกรับเชิญของเราค่ะ มาจากกรุงเทพนั่นเองนะคะ ก็เป็น Bitcoiner หนุ่มนะคะที่หลงใหลในความเป็นเชียงใหม่เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาถามเขาดีกว่าว่าไปมายังไงนะคะถึงได้มาค้นพบตัวเองที่นี่ วันนี้ขอต้อนรับคุณแพนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะที่แบบว่ามาจอยBitcoiner Podcast ของเรานะคะ ก็ก่อนอื่นอยากให้น้องแพนนะคะช่วยเล่าหน่อยว่าเป็นใครมาจากไหน แล้วก็มาอยู่ที่เชียงใหม่ได้ยังไงครับสวัสดีครับทุกคนครับผมชื่อแพนนะครับผมก็เป็นคนที่เกิดและเติบโตในกรุงเทพตั้งแต่เล็กจนโตเลยครับจนเรียนจบมหาลัยเลยครับแล้วก็ทำงานถ้าจุดเริ่มต้นที่มาเชียงใหม่เป็นจุดที่พอทำงานไปได้สักระยะหนึ่งเราเริ่มตั้งคำถามกับชีวิตเรื่องความมั่นคงหลายๆอย่างก็เลยอยากจะลอง explore สิ่งใหม่ๆก่อนเพราะว่าถ้าเราทำงานไปสักพักแล้วเนี่ยอืมเราจะรู้สึกว่าเราจะขยับไม่ค่อยได้แล้วพอมีพันธะภาระสร้างภาระหนี้สินอะไรมากขึ้นเราก็จะทำอะไรไม่ค่อยได้แล้วเราจุดไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราคิดเยอะขึ้น เพราะว่าตอนที่เรียนเราก็น่าจะสนุกไหมใช่ไหมคะตอนต้องขอให้เล่านิดนึงว่าตอนเรียนอ๋อเนี่ยเรียนอะไรแล้วก็เรียนที่ไหนคะอ๋อครับตอนเรียนผมจบมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับหรือเทคโนบางมดวิศวกรรมโยธาครับผม เป็นนายช่างนั่นเองนะคะแล้วอะไรจับพลัดจับผลูให้มาเป็นบิตคอยเนอร์จุดเริ่มต้นเริ่มจากตอนที่ผมเรียนจบผมไปทำงานเป็นใช้คำว่าเป็นลูกจ้างเป็นลูกจ้างเหมาหน่วยงานรัฐแห่งหนึ่งครับก็งานก็จะมีความไม่ได้หนักมากเหมือนกับคนอื่นๆแต่ว่าค่าตอบแทนก็จะประมาณหนึ่งแล้วเราพอทำไปสักพักเราก็เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าความมั่นคงในชีวิตเนี่ย มันจะเริ่มยังไงอย่างเช่นตอนทำงานผมก็คำนวณรายรับรายจ่ายแล้วก็คำนวณว่าถ้าสมมุติเราอยากมีบ้านหรือมีอย่างผมอยู่กรุงเทพผมก็จะมองว่าคอนโดสะดวกกว่าก็จะดูคอนโดดูแบบพาหนะสมมุติดูรถดูมอเตอร์ไซค์ในการใช้แล้วเราก็ซื้อสดไม่ได้แล้วเราก็ต้องอ่ากู้ผ่อน เราก็ดูว่าเงินเดือนเรารายจ่ายเราก็เริ่มแบบเอ๊ะทำไมมันเริ่มยากชีวิตมันเริ่มมีคำถามว่าแบบโอ้อย่างงี้เราจะต้องไปทำงานเป็นหนี้ผ่อนส่งอย่างงี้ไปถึงเมื่อไหร่กว่าเราจะมีความมั่นคงครับก็เลยกัดฟันไว้ยังไม่สร้างหนี้อะไรแล้วก็ลอง explore มาที่เชียงใหม่
คแล้วรับแล้วอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าอะเชียงใหม่เนี่ยแหละเพราะว่าประเทศไทยมีหลายจังหวัดใช่ไหมคะแต่ว่าครับอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าต้องเป็นเชียงใหม่ครับถ้าจุดเริ่มต้นก่อนเนี่ยผมมาเชียงใหม่เพราะว่าผมไปที่สวนพันธุ์ที่แม่แตงครับเป็นความต้องการ explore ว่าเราสามารถมีชีวิตที่พึ่งพาตนเองได้ไหมเป็นสวนที่แบบทำฟาร์มออร์แกนิกอะครับก็มีการเลี้ยงไก่ปลูกผักกินเองพึ่งพาตนเองทำบ้านดินพวกนี้ครับลองไปเรียนรู้ในคอร์สนั้น เพื่อที่ได้แบบว่าตอบคำถามในใจตัวเองว่าเราสามารถ sustain ได้ไหมในการปัจจัย4พวกนี้ครับอาตอนนี้และก็เริ่มมีคีย์เวิร์ดคำว่า sustainability เนาะคือใช่ความครับยั่งยืนรู้สึกว่าแบบว่าเด็กรุ่นเนี้ยก็จะคิดถึงเรื่องพวกนี้เป็นหลักใช่ก็เลยอยากจะถามว่าอะไรเหรอที่มันทำให้นึกถึงคำนี้อะค่ะใช่ครับก็อย่างที่เล่าว่าตอนทำงานเราก็เป็นเราคิดว่าแบบถ้าอยากมีบ้านมีรถมีอะไรเราต้องมีหนี้เยอะแล้วเรารู้สึกว่ามันมันมันหนักไปหน่อยอย่างเช่นผมอยากมีบ้านผมต้องเป็นหนี้ไป30ปีผมก็โอ้โฮ30ปีสมมุติตอนนี้ผม20กว่าเราจะปลดหนี้บ้านงี้60ผมก็ศึกษากระทั่งที่ชนิดว่า อ่ามีดู refinance ดู retention แล้วก็คำนวณการโปะเงินต้นนู่นหลายอย่างเพื่อที่จะแบบว่าหาทางที่มันแบบดีที่สุดแต่ว่ามันพอเราคิดมันก็โอ้โฮมันก็ยังดูหนักดูเหนื่อยอยู่ดีก็เลยมองหาทางเลือกพอผมไปที่สวนพันธุ์ก็ได้ตอบคำถามเรื่องปัจจัย4อย่างหนึ่งแต่ถามว่าอย่างตอนผมทำงานเนี่ย ผมก็คำนวณอย่างเช่นที่เขามีดูลงทุนก็มีเราต้องแบบลงทุนยังไงลงทุนพันธบัตรลงทุนหุ้นบาๆๆแล้วก็จุดเริ่มต้นเนี่ยอย่างถ้าถามผมมาบิตคอยน์ได้ยังไงผมก็ศึกษาพวกนี้มาก่อนจนกระทั่งผมก็ไปเจอบิตคอยน์แต่เป็นเวอร์ชันที่ยังไม่ได้เข้าใจคอนเซปต์การทำงานมันเหมือนกับผมเคยลองเทรด Forex แล้วก็บิตคอยน์มันก็เป็นออปชันหนึ่ง ในการเทรดแล้ว Forex มันปิดเสาร์อาทิตย์ผมก็ผมก็อยากจะเทรดทุกวันเลยบิตอืคอยน์มันมีมวันเสาร์อาทิตย์ด้วยก็เฮ้ยไม่ non stop ไปเลยก็เลยแล้วใครเป็นคนที่แนะนำแบบมันมีบิตคอยน์บนโลกใบนี้นะอย่างเงี้ยใครเป็นคนที่แนะนำให้เราคะจุดเริ่มต้นเนี่ยผมถ้าถ้าก่อนตอนแรกเลยที่ผมลองเทรดลองอะไรอะที่ยังเป็นพวกเป็นช่วงที่เกม File บูมๆเนี่ยผมไม่ได้รู้จักจากใครแค่เหมือนใน Exchange มันมีคู่นี้อืแล้วเราก็มรู้ว่าเฮ้ยมันเปิดทั้งวันทั้งคืนเลยก็คือซิ่งได้ยาวๆเลยพวกนี้จุดเริ่มต้นคือตรงนี้ครับแล้วก็ดำดิ่งไประดับหนึ่งช่วงที่เกม File บูมๆไปเล่น จริงๆหลักการมันตอนนั้นเราไม่เข้าใจเราอยากทำกำไรอย่างเดียวเราไม่สนว่ามันจะเป็นเหรียญอะไรมันจะเป็นอะไรแต่รู้แค่ว่าถ้ามันทำเงินให้เราได้เราก็น่าจะดีใจเราก็ลงไปเล่นหมดเลยช่วงนั้นมันมีอะไร Crypto Crypto Pain Crypto อะไรแล้วผมก็สุดท้ายพอมันแตกพอคำนวณจริงๆมองกลับไปมันเสียมากกว่าได้เยอะอา ใช่อันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่ได้รู้จักขอถามนิดนึงว่าไอ้ช่วงที่เราเริ่มเทรดอะคะเริ่มเทรดครับกับชิตคอยหรืออะไรต่างๆเนี้ยตอนนั้นเราเรียนจบหรือยังเราแบบเราอายุประมาณเท่าไหอ๋อมัน ร่อะคะมันเป็นช่วงโควิดครับน่าจะช่วงประมาณผมไม่มั่นใจนะ2022เปล่าที่มันบูมๆมันเป็นกึ่งๆโควิดแล้วก็พวกเกมไฟล์อะไรพวกเนี้ยบูมๆผมไม่มั่นใจตัวปีอะแต่มันจะก้ำๆกึ่งๆกันก็เหมือนกับเราก็ฟุ้งซ่านอยู่บ้านคนเดียวแล้วเราก็อยู่กับจอไงเราก็เลยเทรดซิ่งทั้งวันเลยเชื่อว่าช่วงโควิดนี้ก็เป็นช่วงจุดเปลี่ยนของใครหลายๆคนเนาะทุกคนอยู่บ้านไงก็ไม่มีอะไรทำก็พยายามหาอะไรทำแล้วก็ทุกคนก็จะค้นพบบางอย่างนะคะก็ทีนี้เรารู้แล้วว่าโอเคบิตคอยน์หรือคริปโตอย่างอื่นเนี่ยมันมันมีอะไรบางอย่างที่ไม่เหมือนกันตอนนั้นเออ เริ่มศึกษาหาความรู้ยังไงเอ่ยถ้าตอนนั้นตอนแรกอะผมอะก็พอโดนพวกนี้ไปแล้วก็มองเป็นสแกมไปเลยก็เรียนรู้ด้วยความเจ็บปวดนะใช่ครับอ่ามองบิตคอยน์เป็นสแกมด้วยไหมตอนนั้นคือตอนนั้นผมเหมาไปหมดไงเพราะผค่ะมไม่รู้ไงเหรียญอะไรมันระบบหลังบ้านเราไม่เข้าใจอะไรเลยเรามองมันเหมือนกับคู่เงินที่แบบเงินเยนเงินปอือนด์เงินมดอลลาร์อะไรพวกเนี้ยซึ่งเราไม่ได้เข้าใจว่าแบบ
หลักการทำงานยังไงเรามองแค่แบบดูกราฟเขียวแดงอืมทำกำไรเรามองแค่นี้เลย เราไม่ได้สนใจอะไร เราเป็นมองแต่เทคนิคอลอ่ะแบบไปดู EMA Bollinger Band RSI MACD อะไรพวกเนี้ยเราจะสนใจแค่ตรงนั้นเราไม่ได้สนใจพื้นของที่เราดูมันใช่ค่ะเป็นสนใจตรงนั้น แล้วก็ช่วงนั้นผมก็เลยทิ้งไปแล้วก็ไปที่สวนพันธุ์ที่เชียงใหม่นี่แหละครับแล้วหลังจากที่ผมกลับจากพันธุ์กลับบ้านไปก็มีโอกาสได้ไปเจอคลิปอาจารย์ตั้มของอาไลฟ์ชิป อาจารย์ตามไรชิปอีกแล้วนะคะก็ทุกๆเอพิโซดที่เรามีแขกรับเชิญน่ะค่ะทุกคนก็จะพูดถึงอาจารย์ตามไรชิปนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่แบบว่าเอ่อออกคลิปดีๆนะคะแบบให้ความรู้กับคนไทยเนาะเออแต่ว่าจุดเริ่มต้นคลิปของที่ผมได้ดูคลิปแกเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับบิตคอยน์โดยตรงครับแกจะเล่าเรื่องแบบเงินเฟ้อค่ะเรื่องแบบว่าการพิมพ์เงินมันส่งผลยังไงจะเป็นตรงนี้ก่อนแบบอย่างคำถามที่แบบว่ามันก็ฉุกคิดความเชื่อผมมาตลอดว่าเงินเฟ้ออ่อนๆเนี่ยจะกระตุ้นให้คนน่ะขยันอาผมเชื่อแบบนี้มาตลอดชีวิต20กว่าปีก็จริงเพราะถ้าเกิดว่ามันแต่ต้องอ่อนๆพอนะหนักไปเดี๋ยวมันเหนื่อยใช่ไหม แต่อ่อนๆทำให้คนแบบเฮ้ยมันต้องฮึดต้องสู้ต้องศึกษาแต่ทีนี้เนี่ยมันมีการบิดอะไรหลายอย่างในคลิปที่แกบอกอย่างเช่นตัวเลข CPI นู่นนี่นั่นมันก็เลยแบบตกลงแล้วอะมันดีจริงๆหรือไม่มันก็ทำให้แบบแคลกบางอย่างในใจผมว่ะหรือจริงๆเรากำลังโดนสูบทรัพยากรไปหรือเปล่าโดยที่เราทำงานเท่าไหร่มันก็เหมือนจะไม่มีวันพอทำให้เกิดคำถามพวกนี้ขึ้นมามันก็ค่อยๆตอบตรงนี้ขึ้นมาครับใช่ค่ะก็คืออาจารย์ปั๊มนะคะได้อธิบายถึงเรื่องของเงินเฟ้ออะไรต่างๆนะคะมันก็ทำให้หลายๆคนนะคะก็ฉุกคิดขึ้นมาว่าแบบเฮ้ยเงินเฟ้อมันอ่อนจริงไหมเนาะแล้วเงินเฟ้ออ่อนๆมันดีหรือเปล่าแล้วก็มันกระทบกับชีวิตของเรายังไงบ้างนะคะหลังจากนั้นแล้วเป็นยังไงต่อครับก็จริงๆหลายๆอย่างมันก็เริ่มเชื่อมโยงกันอย่างเช่นผมดูคลิปพวก8 Minute History ของดรวิทย์เขาจะมีเป็นคลิปแบบเป็นคลิปยาวนะจริงๆผมชอบเสพคลิปยาวคลิป2ชั่วโมงเลยผมไม่ค่อยกลัวเลยถ้ามันเป็นเรื่องที่เราสนใจเราจะรู้สึกว่าเราจะได้แบบดำดิ่งไปกับมันแกก็จะมีคลิปแบบถ้าไปดูก็จะมีคลิปเศรษฐกิจแต่ละประเทศอะไรพวกนี้แล้วพอเรามาดูกับคลิปอาจารย์ตั้มความรู้มันก็เหมือนเริ่มเชื่อมโยงกันว่าเฮ้ย เราเริ่มเข้าใจแบ็กกราวด์ของสิ่งต่างๆมากขึ้นว่าประวัติศาสตร์มันเป็นยังไงระบบการเงินที่เราแบบปกติเราไม่ได้สนใจเลยเรามองว่าเงินเป็นตัวกลางแต่เราไม่ได้ดีฟเข้าไปว่าแล้วเงินเนี่ยที่ดีหรืออะไรพวกนี้เป็นยังไงจนกระทั่งผมไปอ่านหนังสือ Bitcoin Standard มาแล้วนะคะ Bitcoin Standard นะคะไบเบิลของ Bitcoiner นั่นเองนะคะก็หลักๆนะคะเท่าที่พี่ฝ้ายสามารถสรุปได้ตอนนี้ก็คือว่าเราต้องเข้าใจประวัติศาสตร์โลกก่อนนะคะประวัติศาสตร์ใช่การเงินโลกแล้วก็เข้าใจเงินเฟ้ออ่าแล้วหลังจากนั้นน่ะเราก็จะเข้าใจอย่างอื่นเพิ่มมากขึ้นพอเราอ่าน Bitcoin Standard แล้วเป็นยังไงบ้างแบบรู้เรื่องไหมหรือยังไงก็ตอนแรกที่ผมอ่าน Bitcoin Standard เนี่ยหลักๆคอนเซปต์แรกที่ผมคิดผมอยากเข้าใจว่า Bitcoin มันทำงานยังไงกลไกมันแต่ปรากฏว่าหนังสือเนี่ยสปอยนิดนึงแล้วกันมันก็จะเล่าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์การเงินนิดนึงมันซึ่งผมว่าจริงๆถ้าแบบผมไม่ได้ดูศึกษามาบ้างก็อาจจะแบบเอ๊ะทำไมต้องเล่าไอ้พวกแบบสมัยก่อนเนี่ยใช้แบบหินแลกกันเราจะไปสนใจทำไมลูกปัดลูกแก้วอะไรของ ชนเผ่าแอฟริกาอะไรพวกเนี้ยแต่พอเราดูมาบ้างแล้วพออ่านมันเหมือนความรู้มันเชื่อมโยงกันมันทำให้เราแบบอ๋อมันมีผลเราแค่ไม่รู้ใช่เหมือนเราต้องเข้าใจแบบหลักเศรษฐศาสตร์บ้างระดับหนึ่งประวัติศาสตร์เกิดอะไรขึ้นใช่แล้วก็เชิง technical เนี่ยก็ไปศึกษาเพิ่มได้ประมาณนั้นครับแล้วก็ใช่ ตอนนั้นก็จากที่บิตคอยน์เป็นสแกมแล้วตอนยังไงอะคะมันพอ๋อ ลิกกลับมาในชีวิตของเราอีกครั้งยังไงคือเหมือนพอผมอ่าน Bitcoin Standard เสร็จผมก็เลยสนใจมากผมก็ไปดูเลยว่าเอ้ยใครแปลใครอะไรก็เลยได้ไปเจอช่องไลฟ์ชิปอแล้วก็หลังาจากนั้นผมก็ไล่ดูไล่เก็บรายการเขาหลายๆอย่างหลังจากนั้น ของคุณแพนเขาจะมีการแกะรอยเนาะเขาจะมีการแกะรอยว่าแบบเฮ้ยใครเป็นคนทำแล้วก็ใช่แบบไปตามนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็คือเริ่มศึกษามาเรื่อยๆแล้วจุดไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่าใช่เลยอะบิตคอยน์เนี่ยแหละทางออกของเรา
ถ้าถ้าสำหรับผมที่รู้สึกว่าใช่เลยคือ1มันไร้ตัวกลางและก็แทรกแซงไม่ได้แม้แต่ผมก็แทรกแซงมันไม่ได้ไม่มีใครแทรกแซงมันได้นทางเดียวในมุมผมก็คือแบบต้องทุกคนต้องไม่ให้ค่ามันใช่ซึ่งแต่ประเด็นคือมันก็มีเสน่ห์ของมันที่เราต้องการที่อำนาจอะกลับมาอยู่ที่เราหลักๆตรงนี้เลยในมุมผมเราสามารถควบคุมได้แล้วเรารู้ว่ามันจะเป็นยังไงอย่างเช่นถ้ายกตัวอย่างเงินที่รัฐบาลพิมพ์หรือที่เราใช้กันรัฐบาลสามารถพิมพ์เมื่อไหร่ก็ได้แล้วแต่บิตคอยน์เราไม่สามารถผลิตเพิ่มได้มีอัลกอริทึมชัดเจนคือเราไม่ต้องสนใจว่าใครสร้างมันขึ้นมาเราไม่ต้องรู้ว่าซาโตชินากาโมโตะเป็นใคร แต่เราเชื่อในสิ่งนี้เพราะว่าเราไปดูอัลกอริทึมดูโค้ดดูไวท์เปเปอร์แล้วหลักการมันถูกซึ่งผมก็ไม่ได้ต้องบอกก่อนว่าผมก็ไม่ได้อ่านไวท์เปเปอร์แล้วเข้าใจ100%เพราะว่าผมไม่ได้เป็นโปรแกรมเมอร์แต่ว่ามันก็มีเวอร์ชันที่สรุปย่อยง่ายๆจากทีมไลท์ชิปอีกเหมือนกันก็ดีผมก็เลยประมาณนี้ประมาณนี้ใช่ครับคือสมมุติว่าแบบถ้าจะแนะนำหนังสือให้เพื่อนอ่านเนาะอืเพื่อนที่มแบบอยู่รอบข้างเราแบบที่อยากรู้จักบิตคอยน์อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าจะแนะนำคลิปหรืออะไรก็ได้อย่างคุณแพนอย่างเงี้ยคุณแพนอยากแนะนำอะไรอาก็ถ้าหนังสือเกี่ยวกับบิตคอยน์ก็ Bitcoin Standard ก่อนเลยครับค่ะแต่ผมยอมรับว่ายุคนี้อาจจะไม่ค่อยจอยในการอ่านหนังสือมากก็ไปดูยูทูบก็ได้ยูทูบถ้าสำหรับผมจะมีคลิปที่เขาทำเป็นตอนที่ทีม Lightship เป็นตอน99 100แล้วก็101อือฮึที่เขาทำเป็น playlist ไว้อะที่แบบว่าค่อนข้างแบบละเอียด แต่ถ้าเกิดอยากได้แค่คลิปเดียวคลิปที่จันตั้มแกไปพูดที่ธรรมศาสตร์นะครับที่แกพูดเรื่องแบบ exit the matrix ชื่อคลิปอันเนี้ยแต่คลิป3 ชั่วโมงก็ยาวแต่ว่าค่อยๆเทคไทม์กับมันก็ได้ครับไม่ต้องรีบแต่ผมว่าหลักๆคือคุณต้องตั้งคำถามกับชีวิตก่อนสำหรับผมนะคุณต้องตั้งคำถามกับชีวิตก่อนว่าแบบชีวิตเรามันทำไมมันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าทำไมมันดูยากทำไมมันดูเหนื่อยเราขยันไม่พอหรอหรืออะไรยังไง ใช่เราก็ลองแบบเริ่มจากประมาณนี้ก่อนถ้าคุณมีคำถามอะไรพวกเนี้ยผมก็แนะนำว่าลองเอาเวลาไปศึกษาบิตคอยน์ดูเวลาว่างๆจากที่แบบว่าคุณทำไถมือถือดู TikTok ดู Reel อะไรอย่างเงี้ยแบบเจียดมาสักแบบ10นาที20นาทีดูค่อยๆดูก็ได้ไม่ต้องดูทั้งหมดทีเดียวใช่เหมือนที่เขาบอกเวลามีค่าศึกษาบิตคอยน์อะผมก็อยากให้แบบลองดูไม่ต้องยังไม่ต้องคิดถึงขั้นแบบว่า เอ้ยเงินเฟ้อมันแย่ยังไงบิตคอยน์ทำงานยังไงเทคนิคัลยังไงขุดบิตคอยน์ต้องเอาจอบไปขุดไหมอะไรยังไม่ต้องคิดถึงขั้นนั้นเลยแค่แบบว่าถ้าเริ่มตั้งคำถามว่าแบบทำไมชีวิตมันดูเหนื่อยๆเราจะมีความมั่นคงได้ยังไงลองไปดูอันนี้เป็นความคิดผมนะครับใช่แล้วหลังจากที่เรารู้จักบิตคอยน์แล้วอะบิตคอยน์อะค่ะเปลี่ยนชีวิตของเรายังไงบ้างถ้าหลังจากที่รู้แล้วเปลี่ยนยังไงสำหรับผมคืออันนี้ผมว่าเป็นสำคัญสำหรับผมมากเลยคือมันทำให้เราอะรู้สึกอุ่นใจคือรู้สึก secure อืมใช่โอเคยอมรับว่าการไล่ตัวกลางเนี่ยมันมีความเสี่ยงก็คือสมมุติคุณมีตัวกลางอยู่อะก็เหมือนคุณมีตัวกลางที่ซัปพอร์ตคุณสมมุติคุณเอาเงินฝากในธนาคารแล้วธนาคารล่มหรือเจ๊งเขาก็จะมีกฎหมายชดเชยให้หรือโดนแฮ็กโดนอะไรธนาคารก็จะรับผิดชอบให้แต่ถ้าเราเอามาเก็บเองอะแล้วเราทำผิดพลาดอะมันก็หายเองอันนี้ต้องบอกเหรียญอีกด้านหนึ่งไว้ แต่ประเด็นคือการที่คุณมาเก็บเองเนี่ยคุณก็จะมั่นใจแล้วว่ามันเป็นของคุณจริงๆไม่มีใครเอาไปได้นอกจากคุณน่ะทำพลาดหรือให้เขาไปเองซึ่งผมว่าอันเนี้ยสำคัญถ้าถามผมว่าผมอะได้แบบออมในบิตคอยน์เยอะไหมผมก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอกแต่ผมว่าหลักสำคัญที่ผมรู้สึกเรียนรู้จากมันคือผมอุ่นใจว่ายังไงผมก็ปลอดภัยไม่เป็นไรไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเรามีสิ่งนี้แบ็กเราอยู่ ไม่มีใครพรากเราไปได้นอกจากเราจะทำพลาดอะไรบางอย่างโดยตัวของเราเองเพราะว่าสิ่งนี้สำคัญถ้าลองศึกษาดูผมไม่รู้คนอื่นจะรู้สึกไหมแต่ว่าสำหรับผมมันทำให้ผมรู้สึกแบบนี้มันทำให้ผมอยากจะแบบไปมีพลังในการทำอย่างอื่นมากขึ้นหรือ passion ที่เราอยากทำเราจะไม่รู้สึกว่าแบบต้องทนทำไปขนาดนั้นครับโอ้โฮสุดยอดเลยนะคะแบบทำให้รู้สึก secure นะคะรู้สึกปลอดภัยในชีวิตแล้วก็เราเป็นผู้ที่รับผิดชอบตัวของเราเองเนาะอาทีนี้ถามนิดหนึ่งว่า passion ของเราตอนเนี้ยเรามีบิตคอยน์แล้วเราไป
ค้นพบบ้านดินที่พันๆมาแล้วอาจากนี้ไปเนี่ย passion ของเราเนี่ยอยากทำอะไรบ้างถ้าในมุมผมตอนนี้มันอาจจะอุดมคติหน่อยแล้วก็ผมก็ยังใหม่ด้วยจริงๆก็ยังค่อนข้างใหม่ทั้งแบบว่าในบิตคอยน์แล้วก็หลักการพึ่งพาตนเองผมกำลังเรียนรู้ในการทำสวนทำเกษตรที่พันๆอยู่เหมือนกันแต่ผมรู้สึกว่าในอนาคตเนี่ยคือผมคิดว่าแกนหลักของ Bitcoiner กับที่ผมอยู่พันๆน่ะมีความใกล้เคียงกันคือหลักการที่กลับมาพึ่งตนเอง อืมยังไงคะยังไงพึ่งพาตัวเองยังไงคะอย่างเช่นผมหลักๆที่อยู่สวนก็คือการจัดทำอาหารเองปัจจัย4เราสามารถมีบ้านอยู่โดยไม่ต้องเป็นหนี้30ปีไหมสามารถปลูกผักที่เรากินเองได้ไหมและปลอดภัยโดยที่เราไม่ต้องแบบใช้ยาเคมีมีปัจจัย4พื้นฐานส่วนบิตคอยน์ก็คือเป็นหลักๆสำหรับผมคือตัวกลางที่ดีใช่ในการที่แบบแลกเปลี่ยนกันถ้าอย่างผมในอนาคตถ้าในที่ผมคิดไว้อย่างเช่นคือถ้าอนาคตเรามีพื้นที่ทำเกษตรหรือทำอะไรก็ตามอาจจะไม่ต้องทำเกษตรเนี่ยผลิตอาหารหรือผลิต productivity บางอย่างแล้วเราก็แลกเปลี่ยนกันโดยใช้อาจจะเป็นแลกเปลี่ยนโดยสิ่งของก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดไม่สะดวกก็บิตคอยน์ก็จะมาตอบตรงนี้เพราะปกติเราแลกกันด้วยใช้เงินที่มันอ่อนเงินที่แบบว่ามันเฟ้อแล้วสูญเสียมูลค่า มันก็เลยยังไงมันก็แลกกันไปมันก็ไม่คุ้มราคาก็จะขึ้นหรือมันจะมีความผันผวนแต่ถ้าเกิดเรามีเงินที่ระบบ System ที่ดีผมคิดว่าชุมชนคอมมิวนิตีอะไรเงี้ยจะอยู่ได้ผมเชื่อแบบนั้นโอเคนะสมมุติว่ามีเพื่อนเรากำลังนั่งฟังเราคุยอยู่ตอนนี้แล้วก็มีคำถามขึ้นมาเนาะครับว่าแบบเฮ้ยก็บิตคอยน์มันเป็นเรื่องที่จับต้องไม่ได้แล้วแถมรัฐบาลก็ยังแบบไม่รับรองอะไรทั้งครับนั้นด้วยแล้วก็ไม่เข้าใจเรื่องบิตคอยน์ด้วยเราจะอธิบายยังไงอ่าผมรู้สึกว่าถ้าเกิดโอเคถ้ามันจะมี2เคสถ้าเคสที่คนเขาตั้งแง่ไปแล้วเป็นสแกมนี่พูดยากจริงเพราะว่าถ้าเกิดมาพูดกับผมตอนผมเชื่ออย่างนั้นมันก็ค่อนข้างยากต้องยอมรับเลยว่าเราฝังใจระดับหนึ่งแบบโอ้โฮมันไอ้นี่นี่หว่ามันคือแชร์ลูกโซ่ชัดๆคือต้องให้เขาแบบค่อยๆต้องให้เขาค่อยๆแบบเห็นมันน่ะซึ่งแต่ละคนอาจจะใช้เวลาไม่เท่ากันแต่ถ้าเกิดมีคนเริ่มสงสัยว่าเนี่ย เฮ้ยมันแปลกๆกับการหาเงินหรือความเหนื่อยยากในชีวิตก็ลองไปศึกษาดูแต่ผมอยากจะแบบว่าค่อยๆถ้าสไตล์ผมรู้สึกว่าจากประสบการณ์อะเหมือนเราควรเหมือนใน The Matrix ที่เขายื่นยาเราแค่ยื่นยาแล้วเขาก็หยิบเองว่าเขาจะกินเม็ดไหนอืมเราไม่ควรจะเอายาไปยัดปากเขาอามันไม่น่ารักถ้าสำหใช่รับผมไหมคะเออใช่ๆแล้วก็แล้วแต่คุณแหละใช่ก็ไม่มีปัญหาผมคิดอย่างงี้ก็คือให้เขาแบบรู้ว่าให้เขาค่อยๆรู้ว่าแบบเอ๊ะให้เขาตั้งคำถามอะอ้าวบิตคอยน์เคยได้ยินนะได้ยินแล้วไงต่อวะแล้วเราก็ค่อยแบบงั้นลองดูนี่ไหมลองไปตรงนี้ไหมผมจะเป็นแนวคิดว่าแบบนั้นน่าจะเวิร์กมากกว่าครับโอเค แล้วอยากถามว่าคนรอบข้างเราอะส่วนใหญ่เข้าใจเรื่องบิตคอยน์ไหมโอ้หาได้น้อยอยู่เหมือนกันครับมีแค่ไม่กี่คนที่เหมือน get in หรือฟีลเหมือนกันบางคนก็จะมองว่าแบบผมอะอย่างเช่นบิตคอยน์ผมก็คือบิตคอยน์คือบิตคอยน์แต่อย่างบางคนก็จะบอก Crypto ซึ่งสำหรับผมอะไม่เหมือนกันค่ะแต่ผมก็เข้าใจที่คนเขาจะเข้าใจในแบบนั้นเหมือนกันซึ่งสำหรับผมบิตคอยน์คือบิตคอยน์ใช่มันมีระบบ Blockchain แต่ว่าอะไรพวกนี้แต่ว่ามันในแก่นหรือคอนเซปต์ต้องศึกษาแล้วก็จะรู้ว่ามันมีรายละเอียดที่แตกต่างกันอยู่ครับโอเคพอจะบอกได้ไหมคะว่าความแตกต่างระหว่างบิตคอยน์กับคริปโตต่างกันยังไงอืม สักหน่อยสักหน่อยคือถ้าให้ผมเปรียบเทียบเนี่ยคือ Crypto มันเป็นเทคโนโลยีอย่างหนึ่งแล้วกันใช่เทคโนโลยีอย่างหนึ่งที่มันสามารถไปทำเป็นแบบบิตคอยน์ได้แล้วก็ทำได้ไม่เหมือนบิตคอยน์ก็ได้ซึ่งถามว่าอย่างบิตคอยน์เนี่ยมันก็เป็นเหมือนเขาเรียก Subset นะเป็น ค่ะ Subset หนึ่งของ Crypto แต่ว่าทำไมที่ผมว่าไม่เหมือนคือที่มันไม่เหมือนคือ1บิตคอยน์เนี่ยมันมีอย่างแรกเลยคือมันถูกพิสูจน์ผ่านการเวลามายาวนานแล้วถ้าสมมุติถามว่าคุณโคดเนี่ยมันเป็น Open Source อยู่แล้วบิตคอยน์คุณสามารถผลิตซ้ำได้
เป็นแบบบิตคอย1บิตคอย2ก็ได้แล้วคุณสามารถแบบเปลี่ยนก็ได้ให้มี22ล้านอะไรเงี้ยหรือเป็น30ล้านเหรียญก็ได้จะปิดบล็อกทุกเปลี่ยนเป็น20นาทีหรือบล็อกใหญ่ขึ้นอะไรเปลี่ยนได้หมดหรือจะทำเหมือนเดิม copy มันเหมือนเดิม 100% ก็ทำได้เหมือนกันแต่สำหรับคำถามของผมคือทำไมผมต้องเปลี่ยนทำไมผมต้องไปใช้อะไรพวกนั้นแล้วบิตคอยน์ที่มันผ่านการพิสูจน์ผ่านเวลามาเป็น10ปีแล้วอะผมรู้สึกว่าทำไมผมต้องไปตรงนั้นมีสิ่งนี้ที่มันดีแล้วไม่มีเหตุผลอะไรต้องเปลี่ยนผมก็เลยคิดว่าความแตกต่างมันคือตรงนี้1คือมันผ่านการพิสูจน์มาแล้วแล้วก็2คือมันไม่มีตัวกลางด้วยถ้าคุณไปศึกษามันดีๆหลักๆคือประมาณเนี้ยครับก็คือมีจำนวนจำกัดแล้วก็ decentralized ใช่เนาะเป็นอะไรที่แบบว่าเข้าใจได้สำหรับ Bitcoin นะคะอ่าทีนี้มาเรื่องแบบสบายๆบ้างมาอยู่เชียงใหม่ใช่ไหมมันก็ครับ เป็นเมืองที่แบบว่าค่อนข้างแตกต่างจากกรุงเทพนะคะแบบตอนยอนตะตอนยอนเราชอบไหมอารมณ์แบบนี้เชียงใหม่ผมว่ามันถ้าสำหรับผมเชียงใหม่มันมีเสน่ห์จริงโอเคต้องยอมรับแต่ละที่ก็มีเสน่ห์ที่แตกต่างกันแต่ผมชอบความเป็นเชียงใหม่ตรงที่ผู้คนวัฒนธรรม culture ผมรู้สึกมันก็มีความโมเดิร์นในแบบของมันอยู่แต่มันก็ไม่ได้ทิ้งรากเหง้าของมันไปเสียทีเดียวอันนี้เป็นในมุมที่ผมสัมผัสแล้วก็อากาศอากาศดีครับอารู้สึกกาศดีอากาศดี อ่าแล้วก็มีธรรมชาติยังพอมีธรรมชาติให้แบบได้เห็นเยอะโดยที่อาจจะสมมุติถ้าอยู่ในเมืองก็ออกไปโดยที่ไม่ไกลมากแล้วก็ยังมีภูเขามีอะไรพวกนี้ครับถ้าในมุมผมนะจากที่ความรู้สึกที่แตกต่างกันแล้วอะไรที่ทำให้เรารู้จัก Bitcoin เชียงใหม่ได้ชุมชนนี้ เรื่องมันเริ่มจากว่าผมดูคลิปงาน Bitcoin Conference เมื่อพฤศจิกา2024ครับแล้วก็ได้เห็นพี่จิมมี่เขาเป็นสปีกเกอร์เล่าเรื่องทำ Bitcoin ที่เชียงใหม่ผมก็เลยแล้วผมมาที่พันพอดีก็เลยสนใจคิดว่ามีโอกาสอยากแวะมาก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ได้มาครับเวแล้วลาแล้วมาได้ยังไงอะคะแบบอยากรู้ว่าเอารู้ได้ไงว่ามาอยู่ตรงนี้อย่างเงี้ยวัดเกตตรงนี้เลย อ๋อถ้ารู้ได้ยังไงครับGoogle Maps ครับ Google Map แล้วก็เดินเข้ามาเองดุ่มๆๆเลยใช่ไหมใช่ครับก็ดุมเข้ามาเลยครับอาใช่ใช่ๆจำได้ว่ามาแล้วก็คุยกันนานมากเนาะเอาล่ะอ่าต่อเลยแล้วกันแล้วก็ชอบแบบชุมชนนี้ยังไงบ้างอะคือผมรู้สึกว่าอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะจากที่ผมได้เจอบิตคอยเนอร์อย่างยกตัวอย่างที่ผมอยู่ที่สวนพันธุ์มีพี่ที่เขามาเข้าเวิร์กช็อปแล้วเขาก็เป็นบิตคอยเนอร์เหมือนกันผมเขาเป็นโปรแกรมเมอร์แล้วผมไม่ได้เก่งโปรแกรมมากผมทำพวกงานข้อมูลเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์ที่สวนแล้วเขาก็มาช่วยในการแบบให้คำแนะนำแล้วก็จริงๆเขาช่วยลงมือทำเลยคือแบบขอยืมโน้ตบุ๊กไปทำยัน5 ทุ่มอะ เหรอจน4ทุ่มผมแบบอืมพี่ครับผมผมต้องไปนอนแล้วอะไรประมาณนี้เพราะผมต้องตื่นเช้ามาเปิดร้านกาแฟแล้วเขาก็แบบไม่เป็นไรเดี๋ยวทิ้งพี่ขอทำก่อนให้แบบเหมือนกับกำลังโฟลว์เขามี passion ในการทำแล้วก็อยากช่วยผมรู้สึกว่าที่ผมได้เรียนรู้ก็คือแบบ Bitcoiner มีความแบบโอเพนมากมีความใจดีมีความอยากแบ่งปันอยากช่วยเหลืออันนี้ก็เป็นความคิดผมนะเหมือนคนเราที่แบบพอมันมีความ secure มีความอืมั่นคงมแล้วอะ โอเคอาจจะไม่ได้แบบมีเยอะหรือร่ำรวยแบบเจ้าสัวแต่ว่าเรารู้ว่าอันเนี้ยมันอุ่นใจเรารู้ว่ามันปลอดภัยเรารู้ว่ามันปลอดภัยเรารู้ว่าไม่มีใครยุ่งกับมันได้ไม่มีใครแทรกแซงมันได้แล้วเราเข้าใจมันพอเราอุ่นใจปุ๊บเราก็อยากทำสิ่งดีๆให้คนอื่นต่อเราก็อยากจะช่วยเหลือคนที่เขาในสิ่งที่เราสามารถช่วยได้อยากแชร์ประสบการณ์อยากแบ่งปัน ผมเลยรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยที่ผมได้เรียนรู้จาก Bitcoin นั่นคือจะมีความแบบชอบแบ่งปันไม่ค่อยกักเอาเลยเต็มที่ได้บอกเลยพร้อมซัพพอร์ตผมว่าสำคัญมากค่ะก็เป็นอะไรที่แบบว่าได้เล่าเรื่องราวเนาะของตัวเองนะคะแล้วก็อ่าได้พี่ฝ้ายเชื่อว่ามันจะต้องมีใครที่คล้ายๆกับเราอะค่ะมีแบ็กกราวนด์เดียวกันแต่ขอถามหน่อยเถอะอุตส่าห์เรียนวิศวกรมาแล้วเนี่ยจะกลับไป
ไปเป็นวิศวกรอีกไหมคะ ถ้าส่วนตัวผมคือถ้าไปทำเป็น full time อาจจะไม่ได้สนใจขนาดนั้น แต่ตอนเรียนผมบอกเลยว่าผมชอบองค์ความรู้ แบบว่าหลักการว่าสิ่งต่างๆมันทำงานยังไง หลักการคิดยังไง ก็เลยมองว่ามันก็เป็นประสบการณ์ที่ผมจะเอาไปใช้ในชีวิตต่อได้ แต่ถ้าเกิดจะไปทำเป็น full time เหมือนเดิม อาจจะยังไม่ตอบโจทย์ผมเท่าไหร่ ก็อยากจะลองทำอะไรใหม่อๆด้วยครับ พอจะแยบๆได้ไหมว่าในอนาคตอะค่ะเราอยากทำอะไรบ้าง ถ้าส่วนตัวผมอยากมีอันนี้เป็นแพลนนะครับผมอยากมีพื้นที่อันหนึ่งเป็นสเปซจริงๆก็คล้ายๆBitcoin Learning Center ที่นี่เหมือนกันแต่ก็อาจจะเป็นเปิดกว้างก็คือผมอยากเป็นที่แบบอาจจะเป็นแนวแบบพึ่งพาตนเองอะครับแบบมีเหมือนกับเป็นสเปซหนึ่งแล้วกันใช้คำนี้แบบให้คนมาใครสนใจอะไรก็มาทำได้ แล้วก็มีบ้านดินหรือปัจจัย4พื้นฐานมีสวนมีอะไรแล้วก็เป็นพื้นที่ให้คนมาทำใครชอบทำอะไรก็มาแจมกันได้ใครชอบเล่นดนตรีอยากจะมาจัดสเปซตรงนี้ในการเล่นดนตรีก็มาใครเป็นคนชอบเต้นอยากจะมาจัดอิเวนต์เต้นหรือเป็นเวิร์กช็อปอันนี้ที่ผมคิดไว้แล้วรู้สึกว่าอนาคตผมมีความเชื่อว่ามันจะเป็นยุคแห่งการสร้างคอมมูนิตี แล้วก็แต่ละคนก็จะมีย่อยๆของตัวเองแล้วก็มีโอกาสก็จะมาแชร์มาจอยกันเหมือนที่นี่ก็เป็นคอมมิวนิตีบิตคอยเนอร์ใครสนใจบิตคอยก็มาจอยมาแจมกันประมาณนี้ครับที่ผมคิดสิ่งที่น้องแพนชอบนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ Bitcoin Community ที่นี่นะคะมีอะไรบ้างพอจะแชร์ได้ไหมว่าแบบอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากกลับมาหรืออยากที่จะซัพพอร์ตคอมมูนิตี้นี้ถ้าสำหรับผมคือความแบบความโอเพนมากๆเลยอะคืออย่างที่ผมมาครั้งที่แล้วอะคือเราบางคนแบบเจอกันวันแรกเงี้ยแล้วทุกคนแบบโอ้โหแบบบอกแชร์ไม่มีกั๊กดูเหมือนกับเอ้ยเรารู้จักกันมาสักพักแล้วอะรู้สึกว่าทุกคนดูแบบเปิดแล้วก็แชร์แล้วก็ไม่มีแบบเหมือนไม่ค่อยมีกำแพงอะเพราะรู้สึกมันเหมือนคนที่พูดภาษาเดียวกันเหมือนคนที่แบบเอ้ยนายเก็ตเหมือนเราใช่ไหมอะแล้วเราใช่เราเก็ตเหมือนกันแล้วมันอะไรมันก็ดูโฟลว์ไปหมดแล้วก็น่ารักอบอุ่นมากเลยครับทำให้ผมชอบมากเลย ทุกคนเห็นสีหน้าคุณแพนไหมคะเวลาเราถามถึงว่าแบบแบบเวลาได้เจอเพื่อนที่เป็น Bitcoiner ด้วยกันคอมมูนิตีอยู่คอมมูนิตีเดียวกันอย่างเงี้ยสีหน้าก็จะเปลี่ยนไปยิ้มกว้างขึ้นนะคะใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มนะก็เป็นอะไรที่แบบว่าสำหรับพี่ฝ้ายก็ดีใจมากเลยนะคะที่ได้เจอน้องๆทุกคนเลยนะคะก็รู้สึกว่าแฮปปีสุดๆนะคะทีนี้คำถามสุดท้ายเนี่ยนะคะอยากจะถามว่า สมมุติว่าเราต้องอธิบายให้ใครคนหนึ่งอะค่ะเข้าใจบิตคอยน์ครับเออเราจะบอกเขาว่ายังไงบ้างถ้าสำหรับผมสไตล์ผมจะเป็นแนวแบบว่าให้เขาอะถามคำถามอย่างเช่นเขาสงสัยเรื่องอะไรแล้วเราอะตอบเพราะว่าถ้าเกิดให้เล่าเนี่ยมันจะมันกว้างแล้วก็ผมคิดว่าถ้าให้คือไม่ใช่ว่าเราจะตอบไม่ได้หรือไม่อยากตอบอะไรแต่ว่าเขาอาจจะยังไม่เก็ตถ้าเขาแบบนี้เช่นไปดูศึกษามาแล้วเขามาถาม ก็จะตอบได้อย่างเช่นทำไมมันถึงมีแค่21ล้านทำไมต้องบล็อกไซซ์เท่านี้ทำไมต้องปิดบล็อกทุก10นาทีมันก็แบบค่อยแล้วเราก็ค่อยไปต่อว่าทำไมแล้วอย่างเช่นขุดยังไงต้องเอา pickaxe เอาจอบไปขุดไหมแล้วเราก็ค่อย แล้วใช่ไหมอะแล้วใช่เปล่า ไม่ใช่แต่ว่า ผมก็เคยมีความเชื่อแบบนั้นผมอยากบอกทุกคนว่าถ้าใครมีความคิดว่าขุดบิตคอยน์ต้องใช้จอบไปขุดไม่ต้องรู้สึกผิดครับผมผ่านจุดนั้นมาแล้ว มีเพื่อนแล้วนะมีเพื่อนแล้วค่ะใช่ครับก็แลกเปลี่ยนกันแล้วก็จะได้เข้าใจมากขึ้นว่ามันยังไงใช่ครับเพราะมันมีรายละเอียดย่อยเยอะใช่มันอย่างเช่นอย่างผมก็จะมีคำถามตอนแรกว่ามีแค่21ล้านงี้มันก็จำกัดสิจำกัดมันไม่แย่เหรอตอนแรกผมก็มีคำถามแบบนี้มันควรจะผลิตได้เรื่อยๆไหมว่าถ้าเกิดเงินมันถึง21ล้านแล้วเราจะใช้ยังไงมันก็มีคำตอบถ้าอย่างของผมก็คือโอ้มันแยกเป็นหน่วยย่อย100ล้านซาโตชิต่อ1บิตคอยน์ แล้วมันก็ด้วยความที่มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์มันแบ่งหน่วยย่อยได้เท่าที่เราจะไอ้นี่อยู่แล้วถ้าอย่างตัวอย่างหนึ่งในคำตอบนี้ผมก็ประมาณนี้
เหมือนขวดน้ำขวดหนึ่งก็มีน้ำจำกัดแค่นี้ แต่เราสามารถหยดเป็นหยดเล็กๆได้เยอะมากเหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวที่มันไม่จำกัดมากกว่าพอเราศึกษาเงินเฟ้อก็จะกลัวที่มันเพิ่มมาได้มากกว่า ใช่ครับอันนี้ก็เป็นคนที่มีความรู้เรื่องของทางเศรษฐศาสตร์เรียบร้อยแล้วนะคะก็แบบเป็นคนที่เข้าใจนะทั้งในเรื่องของทาง technical นะคะแล้วก็เรื่องของพื้นฐานด้วยนะคะก็ถือว่าแบบเป็นคนที่มีประสบการณ์แหละเนาะมีประสบการณ์ทั้งความเจ็บปวดมาแล้วทุกคนแหละค่ะพี่ฝ้ายคิดว่าทุกคนก็มาจากความเจ็บปวดกันทั้งนั้นนะคะเรียนรู้จากความเจ็บปวดอ่าอีกนิดนึงเรามองว่าบิตคอยน์ในประเทศไทยเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างถ้าสำหรับผมถ้าแบบเอาตรงๆเลยจะเป็นจากภาคประชาชนซะส่วนใหญ่ครับผมสัมผัสได้เลยว่าจะเป็นภาคประชาชนขับเคลื่อนแต่ผมว่ามันก็มีข้อดีของมันก็คือมันก็ยิ่งพิสูจน์ไงว่าเราไม่จำเป็นต้องการตัวกลางมาในการซัปพอร์ตเลยเราสามารถทำกันเองได้และนี่แหละคือข้อดีแล้วก็จริงๆส่วนกลางหรือภาครัฐจะต้องน่ากลัวด้วยซ้ำแต่ว่าอันนั้นก็เป็นเรื่องของเขาไปแต่ถ้าเป็นเรื่องของภาคประชาชนอย่างพวกเราผมรู้สึกว่ามันจะแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆเพราะมันเติบโตเราแล้วคนยิ่งแบบภาคประชาชนมันรู้สึกว่าเฮ้ยเราสามารถทำเองได้จัดการเองได้ด้วยตัวเราเองได้เขาก็จะยิ่งมีความมั่นใจเขาก็จะยิ่งมีความหวังในชีวิตซึ่งอันนี้ผมว่าสำคัญเหมือนกันผมเชื่อว่ามันอนาคตจะเป็นในแนวนี้ครับเห็นด้วยใช่นะคะกับการขับเคลื่อนนะคะในภาคประชาชนเนาะซึ่งภาคประชาชนก็เป็นภาคที่แบบต้องยอมรับว่าแบบเหมือนมดงานไงแข็งแกร่งนะคะแข็งแกร่งมากนะคะอ่ะแล้วถ้าเกิดในอนาคตเนี่ยมีน้องๆ Bitcoiner คนรุ่นใหม่ที่เพิ่งรู้จัก Bitcoin อยากรู้จักคุณแพนมากขึ้นอย่างเงี้ยแนะนำหน่อยซิว่าไปเจอกันที่ไหนมีอ่ามีคอนแทอ๋คอ ทางโซเชียลมีเดียอะไรบ้างให้ขายของดีกว่าให้ขายของ ก็ติดตามผมได้ครับมีเฟซบุ๊กกับ Instagram ครับชื่อเดียวกันครับพัดเลิศอภานนท์ครับ PASLERT APANON ครับก็ถ้าในเฟซบุ๊กก็จะแชร์ไลฟ์ชิปซะเยอะ ก็ตามอ่านในนั้นได้เหมือนกันครับหรือจริงๆตามในเพจพวกนี้ก็ถ้าศึกษาเพิ่มก็ได้แต่ถ้าอยากแลกเปลี่ยนกันก็ยินดีครับเพราะผมจะถ้าอย่างในมุมผมจะสไตล์ผมจะบิตคอยเป็นเงินตัวกลางอันนี้ในมุมผมก็บิตคอยเงินตัวกลางแล้วก็พวกปัจจัย4เรื่องการทำสร้างอาหารสร้างพื้นที่ผมรู้สึกว่า2สิ่งนี้แกนเหมือนกันแล้วผมกำลังเบลนมันเข้าด้วยกันผมคิดว่าอนาคตเป็นเส้นทางที่ดีครับผมเชื่ออย่างนั้นสงสัยในอนาคตเราจะต้องเชิญพี่โจรจันไดมาแล้วไหมเราจะต้องเชิญมาแล้วล่ะเนาะฝากไปเชิญด้วยแล้วกันนะคะเราจะได้แบบว่าเพราะว่าเราคือคอมมูนิตี้ที่เป็นเชียงใหม่เหมือนกันไงใช่ไหมเออน่าสนใจเนาะ ผมจะพยายามจับยูนิเวิร์ส2อันนี้มาเจมาเจอกันอกันครับ อันนี้ก็คือจะเป็นมิชชั่นของเขานะคะในอนาคตลองดูว่าจะเป็นไปได้ไหมนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับวันนี้ที่เราได้มาพูดคุยกันนะคะเพราะว่าเราก็จะได้รู้จักกันมากขึ้นเนาะด้วยความที่เราอะค่ะพยายามทำพอดแคสต์ที่ทำให้ทุกคนนะคะรู้จัก Bitcoiner แต่ละคนในประเทศไทยมากขึ้นแล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับเวลาแล้วก็สำหรับประสบการณ์ดีๆที่ถ่ายทอดให้กับทุกคนในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ขอบคุณคะรับ